เรือที่ไม่มีร่องรอยคือเรือที่ไม่เคยออกจากฝั่งชีวิตก็เช่นนั้นขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับรีวิวการทำเรือหน่อย นี่คืออู่ต่อเรือของชายเลนะครับนี่ช่างกำลังทำเรืออยู่นะครับที่นี่เขาเรียกว่าเรือหางยาวนี่เขาเรียกว่าอะไรครับนี่ แล้วกับ เขาเรียกอะไรนี่ ชันขี้ชันนะครับขี้ชัน ครับ เป็นตัวยาเรือไม่ให้น้ำมันเข้านะครับตอนนี้เรือทำใหม่นะครับช่างพื้นบ้านเป็นคนทำแล้วเราก็ต้องเอามาทาขี้ชันอุดรอยต่อนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันรั่วเดี๋ยวก็ทำไร่วันกันตอนทาสีไหมนี่ ไม่ นะ ได้เรือไม่คน เป็นเรือที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนๆดูคลิปนี้วิถีชาวเกาะชาวเลนำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆพร้อมกับคำคมชาวเรือวันนี้